แต่ว่าพอเรามาในเวแบบเนี้ยคนจะชอบเพลงของเราไหมจะชอบเสียงของเราไหมเพราะมันก็มีช่วงที่เราไม่ได้มั่นใจในเสียงร้องเพลงของตัวเองน้องเบคนอน2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงต่อวันนะถ้าสมมติว่าวันไหนมันต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ต้องยอมรับว่าต้องเป็น 2-3 ชั่วโมงเพราะว่าเบคทำงานกับหลายฝ่ายมากๆเขาบอกว่าเวลาคนเรามีความรักมีความสุขอะผมเราจะหยิกเพราะเราเชื่อว่าทุกความสำเร็จนะครับมีเรื่องเล่าซ่อนอยู่และนี่คือ History นะครับกับผมจ๊อบพงศกรครับรายการนี้เนี่ยก็จะพาคุณไปเจอกับศิลปินคนโปรดของคุณนะครับแล้วก็เจาะลึกชีวิตนะครับว่าเป็นอะไรยังไงบ้างและวันนี้นะครับผมอยู่กับศิลปินท่านหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าโอ้โหคุณเอ้ยเป็นศิลปินที่มีบทบาทนะครับในการพา talent ไทยนะครับไปสู่เวทีระดับโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นParis Fashion Week นะครับหรือว่าคาร์แล้วก็อีกหลากหลายเวทีเลยอยู่กับเบกกี้อาร์มสตรองครับสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเมื่อคืนนอนไปกี่ชั่วโมงน้อยมากค่ะก็ประมาณ3-2 ชั่วโมง3-2 ชั่วโมงโอ้ปากคือพี่ได้ยินมาว่าเราเป็นมนุษย์ที่แบบว่านอนน้อยแต่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่ว่านอนน้อยแล้วยังมี energy อย่างนี้อยู่เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันในเรื่องของทริคนี้ว่าเราทำยังไงได้ค่ะ แต่หลักแล้วเนี่ยขอคุยเรื่องตัวโปรเจกต์ของเราโปรเจกต์ Skin ที่เรียกว่าเป็นเพลงที่เป็นเดบิวต์เพลงแรกในฐานะศิลปินเลยใช่ไหมครับทีนี้พี่อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยได้เลยค่ะเพลงนี้มันไปไงมาไงมันเริ่มจากอะไรเล่าให้ฟังหน่อยสิมันเริ่มจากความรักที่หนูมีต่อการร้องเพลงตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะก็ทีนี้ก็ยังเด็กอยู่แหละตั้งแต่เด็กกว่านี้เหมือนพี่เคยได้ยินว่าเราเคยไปตัวประกวดใช่แล้วอ่ะใช่ไหมใช่ค่ะแล้วก็ตอนนั้นยังไม่ได้สำเร็จตรงนั้นแต่ก็ยังคงรักการร้องเพลงแต่คนน่าจะรู้จักเบคในเวอร์ชันนักแสดงมากกว่าถูกใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะเห็นเป็นซีรีส์หรือว่าเป็นเพลงประกอบซีรีส์ใช่ค่ะแต่นี่คือเป็นผลงานของเราจริงๆไงใช่ค่ะยังไงเล่าให้ฟังก็พอเบกกี้มาฟอร์มเบกกี้เอนเตอร์เทนเมนต์ใช่ไหมคะเบกกี้ก็ไปโคกับ Wow Entertainment ซึ่งเราก็มานั่งทำเพลงด้วยกันค่ะก็เขาถามว่าอยากร้องเพลงแบบไหนมีเพลงแบบไหนก็เหมือนเล่าให้เขาฟังว่าแบบเรามีความฝันอยากมีแบบอัลบั้มของตัวเองคอนเสิร์ตที่ได้ร้องเพลงของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เวิร์กด้วยกันแล้วพอได้ฟังแบบหลายๆเดโมใช่ไหมคะก่อนที่จะเป็นสกินน่ะฟังหลายๆเดโมมากแล้วก็รู้สึกว่าเพลงแรกค่ะอยากให้เป็นเพลงที่ทุกคนสามารถที่จะ relate ได้ก็รู้สึกว่าบางทีเพลงเศร้าอ่ะอาจจะเข้าถึงง่ายอยู่นะมันเพลงสดใสมันก็เข้าถึงง่ายแหละแต่ว่าเพลงเศร้าเบครู้สึกว่ามันจะเป็นความดีฟอะไรบางอย่างที่มันจะ connect artist กับ listener มากๆก็เลยอยากให้เป็นสกินใช่แล้วเรามีส่วนร่วมยังไงในเพลงนี้บ้างไหมเพลงนี้พูดถึงอะไรเห็นบอกว่าเป็นเพลงเศร้ายังไงสกินคืออะไรสกินที่อาจจะไม่ได้แปลว่าผิวหนังหรือเปล่ามันคือสกินมันเหมือนการคิดถึง presence ของใครบางคนที่ไม่ได้อยู่แล้วมันคือการ holding on but moving on เหมือนในชีวิตจริงแหละค่ะเวลาเราต้อง move on จากอะไรบางอย่างแต่ความทรงจำมันคงไปทุกที่กับเรารูทีนที่เราตื่นมาเช็คนู่นนี่นั่นหรือว่าแบบการใช้ชีวิตอะแต่มันไม่ได้มี that person แล้วอะมันรู้สึกยังไงอุ้ยมีสตอรี่อ่ะ อันนี้พี่ถามเล่นๆคือส่วนใหญ่แล้วศิลปินเนี่ยเวลาเขาจะทำเพลงขึ้นมาสักเพลงหนึ่งบางทีถ้าแบบมีประสบการณ์แบบตรงจริงมันก็จะมีความแบบทัชอะไรเงี้ยถามเล่นๆว่าอันเนี้ยมีอินสไปร์มาจากประสบการณ์แบบ experience ของเราจริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเป๊กจะพูดว่าทุกคนน่ะเขาเคยเจอคำว่า loss มาก่อนแม้ว่าจะเป็นรูปแบบไหนความรักครอบครัวเพื่อนหรือว่า anything จริงๆอ่ะเราทุกคนหนูว่ามันไม่เคยมีใครที่ไม่เคยเจอคำว่า loss ก็เลยรู้สึกว่า touch กับเพลงนี้มากๆเหมือนกันเห็นว่าเพลงนี้เนี่ยได้พี่สอนใช่ค่ะใช่แล้ว creative producer ใช่ค่ะร่วมงานกันเป็นยังไงบ้างเพลงนี้พี่สอนน่ารักมากพี่เขาก็จะคอยบินมาหาตลอดเวลาแบบอัดเสียงหรือถ่ายนู่นถ่ายนี่อย่างวันที่เข้าสตูดิโอพี่เขาก็จะบินมาแล้วเขาก็จะ kind of คุมว่าแบบโอเคลองแบบนี้ไหมลองแบบนี้ไหมพี่ว่าแบบนี้ก็ดีนะเหมือนแบบให้แบบinspiration เราหรือว่าแต่ก็ให้area ให้เราได้คิดเหมือนกันว่าอยากทำแบบไหน
เหมือนฟรีที่จะทำในตามที่อยากทำแต่ก็จะมีแบบเอาแบบนี้ลองดูแบบนี้ไหมอะไรเงี้ยก็เป็นเซฟสเปซที่น่ารักมากค่ะซึ่งเพลงนี้ใครเป็นคนเขียนเพลงนี้ขึ้นมาคนหนึ่งชื่อว่าคีแนนค่ะคีนั่นใช่ เรามีแบบมีส่วนช่วยในการแบบเขียนเพลงหรือว่าแบบยังนี้ไหม ค่ะยังคิดว่าใน5เพลงเนี้ยอยากมีที่แบบว่ามีส่วนร่วมในการใน5เพลงโอ้แปลว่าเดี๋ยวก็จะปล่อยมาอีกเรื่อยๆใช่ เรื่อยๆอะไรอย่าง มันเป็นแบบ ศิลปิน EP ค่ะเป็น EP เป็น EP ใช่ก็เลยจะมี5เพลง แล้วพอปล่อยออกมาแล้วเนี่ย ค่ะ พี่ดูตอนนี้ยอดวิวนี่เป็นล้านละ อ่าก ระแสตอบรับค่อนข้างดีเลย จริง รู้ ค่ะ สึก ดี ยัง ใจ ไงบ้าง ค่ะจริงๆก็ดีใจมากค่ะ รู้สึกว่าแบบเราก็ตื่นเต้นเนาะการทำเพลงการร้องเพลงการทำมิวสิกวิดีโออะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าไม่รู้นะว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน คนจะชอบไหมแล้วชอบคนเดียวหรือเปล่าเทสแบบนี้มันคือ right now หรือเปล่า แต่ก็เป็น แต่ชอบ เป็นไปตามที่เราแบบตั้งใจไปไหมแบบแผนว่าแบบพอปล่อยมาแล้วปุ๊บแบบแฟนๆจะตอบรับมาแบบนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปตามนะตามคาดนะ จริงๆก็ over expectation ด้วย เพราะว่ามันเป็นเพลงแรกเลยค่ะ ก็คนอาจจะยังไม่ได้รู้จักเราในฐานะศิลปิน อย่างที่บอกเขาจะรู้จักเราในฐานะนักแสดง แต่ว่าพอเรามาในเวแบบเนี้ยคนจะชอบเพลงของเราไหมจะชอบเสียงของเราไหมเพราะมันก็มีช่วงที่เราไม่ได้มั่นใจในเสียงร้องเพลงของตัวเองเมื่อกี้บอกว่าคนส่วนใหญ่ก็จะรู้จักเราในฐานะนักแสดงทีเนี้ยพอเราทำงานแสดงมาเยอะมากแล้วมาทำเป็นศิลปินแบบเต็มตัวเลยเนี่ยมันมีความยากหรือง่ายต่างกันยังไงบ้างหรือว่าเรามีการแบบมีความยากอะไรยังไงบ้างสำหรับตัวน้องเบคทุกอย่างที่ทำอ่ะเบครู้สึกว่าเบคก็ให้ 100% of my energy บางทีก็เกินแหละความตั้งใจทุกๆอย่างอยากให้ออกมาดีหมดเลยค่ะแต่ว่าความแตกต่างอ่ะเวลาเราเป็นนักแสดงใช่ไหมคะแล้วเหมือนเราเข้าไปเป็นบทบาท someone การเรียนรู้ character background ของเรื่องนั้นน่ะเราเหมือนต้องไปเรียนรู้ใหม่ทั้งหมดเลยแต่พอมันเป็น artist อ่ะเหมือนนั่นคือตัวเราอ่ะเรากำลังเอา feelings emotions สิ่งที่อยาก express ของเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าใครไม่ได้รู้จักเบคขนาดนั้นในฐานะของนักแสดงก็จะได้ไม่รู้จักในฐานะศิลปินค่ะคิดว่าตั้งแต่ touch closer หรือเปล่าตั้งแต่เราเริ่มทำเพลงเลยครับตั้งแต่เราเริ่มโปรเจกต์สกินอันนี้เนี่ยมีพาร์ทไหนที่เรารู้สึกว่าแบบมันมีความแบบท้าทายหรือมันมีแบบความยากบ้างก็อยากให้แชร์ให้ฟังหน่อยจริงๆตั้งแต่การเลือกเดโมแรกเราฟังมากี่เพลงเราตอนที่เริ่มเนี่ยมันจะมีแบบมีแบบเดโมมาให้เลือกใช่ป่ะตอนนั้นมีกี่เพลงมีทุกวันเลยค่ะพี่เขาจะส่งมาเบคฟังอันนี้พี่สอนก็จะส่งมาเบคลองฟังอันนี้ลองฟังอันนี้ลองฟังอันนี้แต่เพลงนี้มันทัชเอาสุดว่าอาจจะเป็นเพราะด้วยประสบการณ์หรือว่าเป็นเพลงแบบด้วยความที่เป็นเพลงเศร้าที่เรารู้สึกมันทัชกับคนฟังได้มากกว่าเราชอบเนื้อร้องมากๆจริงๆก็แบบคือคีนั่นเป็นคนที่เขียนเพลงได้แบบ deep จริงๆอ่ะเราก็เคยฟังเพลงเขาเหมือนกันแล้วคือเขาเป็นคนที่เขียน deep จริงๆค่ะที่ไปอ่านเนื้อมาแค่ท่อนเปิดอ่ะคำมันก็สวยมากแล้วใช่เราชอบท่อนไหนที่สุดเบคชอบ fake a smile try to hide that I'm broken เพราะว่ามัน realistic มัน very right now ที่คนอาจจะรู้สึกก็ได้ก็คือแม้ว่าคุณจะรู้สึกยังไง when you wake up you ต้องยิ้มบัดข้างในมันเป็นยังไงไม่รู้ก็เลยชอบท่อนนี้มากๆ your fingers on my skin ก็ดี it's not literally your fingers on my skin แต่มันคือแบบ your presence will always like be with me โอ้แต่ว่าเนื้อมันลึกจริงๆนะมันลึกแล้วมันแบบมันไปได้หลายแบบอ่ะโอเคในเรื่องของเนื้อเพลง แล้วในเรื่องของ MV ค่ะ MV เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย very cinematic very art ยังไงไม่ได้อยากเล่าอะไรเยอะแต่อยากให้คนดูแล้วสบายตาเข้าใจง่ายๆแต่มีพื้นที่ให้คนดูแบบคิดว่าพยายามจะสื่ออะไรเหมือนก็จะเวิร์กกับทีมใช่ไหมคะกับทีมโปรดิวเซอร์คนที่แบบถ่ายวีให้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็จะแบบว่าโอเคซีนเนี้ยมันจะมีแบบว่าผ้าม่านที่ reflect กับไฟที่มันจะไปแบบ reflect บนนิ้วแล้วมันก็จะมีซีนที่เหมือนเขาจะสวมแหวนดอกไม้ให้ซึ่งมันเหมือนแบบ foreshadowing event อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันเล่นกับอาร์ตเยอะมากๆมันเล่นกับสิ่งของ makeup hair costume ทุกอย่างอะขนาด costume เมื่อกี้อยากได้อะไรที่สบายๆเหมือนอยู่บ้านอะ
แล้วก็แบบโอเคตอนแรกอันนี้ก็เป็นอีกอย่างที่ทำก็คือ hair theory ค่ะเคยได้ยินไหมคะ hair theory ใช่ hair ผมอะนะ ใช่ hair theory คือยังไงมันคืออะไร คือ ตัวนี้ จริงไม่จริงไม่รู้ อันนี้แล้วแต่คนจะคิด คนจะคิด พี่เชื่อ แต่ว่าเบกก็เชื่อนะเบกก็รู้สึกเหมือนกัน พี่ไม่รู้หรอกคืออะไรแต่พี่เชื่อเล่าให้ฟังหน่อยสิ ก็สมมติว่าเขาบอกว่าเวลาคนเรามีความรักมีความสุขอะผมเราจะหยิก อุ้ยจริงเหรอ แต่ว่าเบกว่ามันมาจากการที่เราจะดูแลตัวเองมากขึ้น เหมือนเรามีความสุขเรามีความรักข้างในอะมันเหมือนแบบมันจะชายออกมามันจะสวยมันจะมีชาร์มมิ่งความดึงดูดอะซึ่งสิ่งเนี้ย theory เนี้ยมันถูกพูดถึงในหนังในในเขาเรียกว่าอะไรในแบบ TikTok ในแบบเทรนด์ใดๆอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยอยากรู้เพิ่มเลย ในหนังสือ เมื่อกี้เราบอก hair theory ถ้าเรามีความรักผมเราจะหยิก ใช่ แล้วมีอะไรอีกไหม hair theory ถ้าเราเศร้าผมเราจะตรงอย่างเงี้ยเหรอหรือถ้าเราหิวผมเราจะอยากโศกหรือเราให้ฟังหน่อยสิอยากรู้อัน คื เนี้ อย มันเป็นสิ่งที่เราแค่เห็นว่าในหนังเขาก็เล่นกันเยอะ ก็เลยอยากเอากิมมิกนี้มาใส่ แต่มันก็เหมือนเคยได้ยินสิ่งนี้ไหมเวลาอยู่ใน toxic relationship อยู่จะดูแบบโสมๆดาวๆนอนไม่พอ เข้าใจจะดูหน้าตาอยู่จะไม่มีความสุข ใช่ ซึ่งมันก็จริงเพราะว่าเวลาอยู่แบบมีความรักแล้วก็มีคนที่ดูแลเราดีๆอะไรเงี้ยความรักมันจะส่งจากข้างในไปข้างนอกมันก็เป็นกิมมิคที่เล่นนิดหน่อย แค่บอกว่าอยู่มีความสุขอยู่ เพราะว่าอยู่นอนมาแค่แบบ2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงได้อยู่ยังดูแบบผ่องใสแฮปปี้อยู่ขอถามนอกเรื่องนิดนึงน้องเบคนอน2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงต่อวันน่ะเรามีวิธีการดูแลตัวเองยังไงให้แบบคือพี่วัดจากพี่ไงถ้าพี่นอน 2-3 ชั่วโมงอ่ะแค่แบบวัน2 วันอ่ะพี่ก็คือเหมือนแบบศพอ่ะนึกออกไหมเรามีวิธียังไงบ้างอ่ะเมื่อกี้หลังไมค์เราบอกพี่ไปแล้วว่าแบบมีโอกาสนอนเมื่อไหร่ก็นอนอะไรอย่างเงี้ย นอนเมื่อไหร่ก็นอน มีวิธียังไงอีกบ้างไหมอ่ะ จริงๆ ถ้าสมมติว่าวันไหนมันต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆ ก็ต้องยอมรับว่าต้องเป็น 2-3 ชั่วโมง เพราะว่าเบคทำงานกับหลายฝ่ายมากๆ พอมาเป็น Becky Entertainment ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าวันไหนที่สามารถตื่นสายได้ก็ตื่นเต็มที่เลยนะแบบ ตื่นบ่าย 2อะไรเงี้ย โอ้มาเคยประมาณ 6 โมงเย็น เที่ยงโอ้โห เที่ยงบ่ายโม โอง เค อะไร โอเค อย่างเงี้ยค่ะใช่ แต่วันไหนที่ตื่นสายมากคุณแม่ก็จะเป็นห่วงนะเพราะคุณแม่แบบกลัวว่าเราจะหลับแล้วหลับเลย เพราะเราทำงานเยอะมากแล้วแบบมันเขาเรียกโฟกัสไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่เบคทำอ่ะคือเหมือนเรามี energy อะไรบางอย่างอ่ะ มีพลังงานอะไรบางอย่างฟังดูลี้ลับจังเลยนะ คือมาตื่นมามันยังง่วงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่พอขึ้นเสร็จปุ๊บ energy อะไรบางอย่างเข้า มีตัวช่วยไหมแบบแบบกินกาแฟหรือแบบวิตามินหรือแบบอะไรก็ตามที่มันแบบช่วยบูสต์เราอีกทางหนึ่งด้วยอ่ะ จริงๆก็กินวิตามินนะกินให้แบบว่า fresh ทุก โจท วั ย์ น วิตามินอะไรอ่ะบีแน่เลย อยากรู้จริงหรือเปล่า อยากจริงๆก็กิน C B กินซิงค์กินแคลเซียมกินทุกอย่างเลยอ่ะ จริงๆก็แทบจะหมดแล้วนะครับ ไม่ผมว่าคนยุคพี่แล้วกันคืออดหลับอดนอนอ่ะมันจะไม่ได้เป็นสภาพแบบน้องไงที่แบบโอ้โหเฟรชตลอดอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีตัวช่วย1ละกินวิตามินเยอะกินแบบเสริมเยอะแล้วก็แบบอาจจะด้วยอายุอะไรอย่างเงี้ย อายุก็ยังน้อยอยู่แหละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการนอนน้อยก็ไม่ใช่เรื่องที่ดี ถูกต้องนอนกันเยอะๆนะคะทุกคน ต้องนอนกันเยอะๆอะไรอ ใช่ ย่างนี้ ค่ะ เรากลับมาเรื่องของแบบงานเพลงงานศิลปินของเราดีกว่า คือตอนแรกอ่ะน้องเบคบอกว่าเราชอบร้องเพลงมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้ว ใช่ ตอน ค่ะ อายุ13เนี่ยเราเคยไปประกวดThailand Got Talent ใช่ ตอนนั้น ถ้าชอบเพลงตั้งแต่สมัยเด็กๆอ่ะแปลว่าอยู่ต้องมีแบบเป็นศิลปินแบบไอดอลในดวงใจสักคนหนึ่งอย่างพี่นี่สมัยพี่เด็กคือแบบไมเคิลแจ็กสันอะไรอย่างเงี้ยชอบอันนี้ก็ร้องเพลงเหมือนกัน จริงเหรอคะ แต่ตอนเด็กชอบคือแบบแม่เล่าให้ฟังว่าตอนเด็กๆคือแบบประมาณ 2-3 ขวบอะนั่งดูไมเคิลแจ็คสันนะแล้วเขาแบบยืนเต้นพี่จำไม่ได้เลย เต้นเก่งจริงเต้นเก่งจริง ของเราล่ะมีแบบใครเป็นแบบไอดอลบ้างตอนนั้น ตอนนั้นและตอนนี้ก็ Taylor Swift Taylor Swift โอ้คือชอบตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยเขามีอิทธิพลกับเรามากน้อยแค่ไหน แค่รู้สึกว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่เก่งมากๆคือทุกๆศิลปินแหละก็เก่งแต่ว่าสำหรับเบค Taylor Swift เขามีความแบบว่าเวลาเราไปดูเขาเพอร์ฟอร์มอ่ะเขาเพอร์ฟอร์มแบบ 5-6 ชั่วโมงโดยแบบ แล้วเขาแบบ ไม่ energy drop เลย ใช่แล้วก็คือหน้าสวยทุกอย่างเป๊ะ ใช่ ตลอด แล้วเราเข้าใจการที่ไปยืนตรงนั้นอยู่นะหมายถึงว่ามันแบบ
มันทั้งวัน มันบางทีมันซ้อมหลายๆชั่วโมงบางทีเขาก็น่าจะซ้อมแบบหลายๆวันด้วยซ้ำในการเตรียมสิ่งเนี้ยแต่ตรงพออยู่ตรงนั้นเราไม่รู้สึกไม่รับรู้ถึงความเหนื่อยเลยอะของเขาเลยเหมือนเขาแบบตื่นมาปุ๊บเขาพร้อมโชว์แบบเก่ง ใช่ เลย แล้วเพลงของเขามันแบบมันมีความแบบ lover girl มากๆอะแต่บางทีมันก็มีความ hopeless romantic เหมือนกันใช่ก็เลยชอบตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็อินสปายให้เรารู้สึกว่าอยากจะเดินทางในแบบสายศิลปินอะไรอย่างนี้บ้างใช่ค่ะใช่ค่ะงั้นแปลว่าถ้าพี่ถามเล่นว่าถ้าเรามีโอกาสที่แบบมีโอกาสสักวันนึงที่เราเลือกได้ถ้าเราจะร่วมงานกับศิลปินสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยใครก็ได้แบบ around the world เนี่ยคือใครอยู่ก็ต้องตอบว่า Taylor Swift โอเคก็แล้วก็เห็นพูดถึงเรื่องคอนเสิร์ตด้วยสมมุติว่าถ้าเรามีคอนเสิร์ตของตัวเองเนี่ยณวันนั้นน่ะเราได้ไปแบบโอ้โกอินเตอร์ละถ้าเราพูดถึงเพลง Skin เนี่ยอยากจะแบบร้องเพลงท่อนไหนให้รู้สึกว่าทัชกับคนฟังหรือว่าแบบคนดูแบบมากที่สุดของเพลงนี้บนเวทีใหญ่เลยโอ้โหคนดูแบบหลักแสนคนเราไปยืนร้องเพลง Spring เราอยากให้ท่อนไหนของเพลง Skin เนี่ยให้แบบมันไปเข้าถึงแบบจิตใจของคนฟังคนดูมากที่สุดอยากบอกว่าทุกท่อนเลยอะเชื่อว่าถ้าวันหนึ่งได้ลองให้แฟนๆฟังที่แบบว่าอยู่ในคอนเสิร์ตฮอลล์หรืออะไรอย่างเงี้ยอยาก strip down แล้วก็แบบทุกเนื้อร้องอะอยากให้มันแบบทัชคนดูมากๆโอเคแล้วก็หลังจากที่เราได้เดบิวต์มาตั้งแต่เราเข้าวงการแรกๆเลยจนมาถึงตอนนี้เนี่ยเราคิดว่าเรามีการเติบโตทางด้านไหนบ้างหรือว่าเราเรียนรู้จักตัวเองมากขึ้นในด้านไหนบ้างอยากให้แชร์ฟังหน่อยครับทุกวันแหละค่ะเรียนรู้อะไรใหม่เสมอเพราะว่าเราได้ทำอะไรใหม่เสมอเลยอย่างจริงๆการตั้งบริษัท Becky Entertainment ก็เป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับเบคเพราะว่าไม่เคยทำมาก่อนไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำถูกไหมหรือว่ามันเป็นยังไงแบบ right steps หรือเปล่าแต่ถ้าใจตอนนั้นมันรู้สึกว่าใช่เราก็จะทำสิ่งนั้นแบบ follow my heart สุดๆอ่ะเป็นคนที่ follow my heart มากๆเป็นกำลังใจนะขอบคุณค่ะขอทุกอย่างราบรื่นนะครับน้องโอเคมาถึงช่วงหนึ่งครับมันจะมีคำถามจากแฟนๆของน้องเบกกี้ที่เขาฝากพี่มาถามอีกทีนึงได้เลยนึงนะคำถามจากแฟนคลับน้องเนี่ยมีคนนึงเขาถามว่าอีก10 ปีข้างหน้าเบกกี้คิดว่าตัวเองจะทำอะไรอยู่หรอคะอีก10 ปีข้างหน้าเบกก็จะประมาณ33ป่ะยังอายุน้อยกว่าพี่เลยอีก10 ปีตอนนั้นนะ33เหรอโอ้หวังว่าตอนนั้นเราคงได้โชว์เพลงหลายที่แล้วนะตอนนั้นอาจจะมีเพลงแบบหลายเพลงหลายๆแนว200 กว่าเพลงอะไรอย่างเงี้ยแบบ World Tour อะไรเงี้ยนี่คิดให้ I hope so แต่ก็ยังคงควบกับการแสดงไปด้วยค่ะยังคงเป็นนักแสดงด้วยเพราะว่าชอบมากเหมือนกันโอเคก็คือมีเพลงเป็นของตัวเองเยอะแล้วก็มีโอกาสได้โชว์แล้วก็แบบควบคู่กับการแสดงใช่แล้วนะครับอีกคนนึงถามว่ามีอะไรที่น้องเบครู้สึกว่าอยากทำมากแต่ยังไม่มีโอกาสได้ทำสักทีบ้างคะทำอะไรเยอะมากเลยเหรอเนี่ยหน้าน้องเหมือนแบบเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ยอาจจะถ้าในด้านการงานอะเบคค่อนข้างได้ทำอะไรเยอะมากๆเหมือนกันแล้วงั้นเอาในด้านพักผ่อนแล้วกันเรื่องพักผ่อนหรือว่าเป็นพวกแบบ hobbies หรือแบบ activity อะไรที่เราอยากจะทำอะไรเงี้ยเราไปดำน้ำไปแบบสกายแบบ dive อยากทำนะ sky dive bungee jump shark diving horse riding ก็คือถ้ามีโอกาสก็จะไปทำอย่างนี้ถ้ามี แต่เวลาปกติบินไปไหนคือทำงานเสร็จบินกลับมีเวลาตัวเองบ้างนะอย่างแรกเลยคือมีเวลานอนก่อนเลยอย่างแรกนะฮะก็หลากหลายเป็น activity แล้วก็เรื่องของการพักใช่แล้วค่ะซึ่งเป็นอะไรที่ extreme ทั้งนั้นเลยเมื่อกี้ที่ฟังน้องแล้วโอเคอีกคนนึงคำถามสุดท้ายครับเขาถามว่าอยากถามว่าน้องเบกกี้รักการร้องเพลงและชอบดนตรีเป็นชีวิตจิตใจตอนนี้ได้อยู่เบื้องหน้าเป็นนักร้องเต็มตัวแล้วในอนาคตน้องเบกสนใจอยากทำงานเบื้องหลังเพื่อสร้างสรรค์เพลงให้ตัวเองหรือศิลปินคนอื่นๆบ้างไหมครับเมื่อกี้เพิ่งถามเรื่องพักอันนี้มาถามงานอีกแล้วอยากไหมล่ะน่าสนใจแต่ไว้อีกสักหลายๆปีก่อนอยากทำตรงนี้ให้เต็มที่มากๆให้แบบว่าอยู่ตัวก่อนใช่
แต่ก็รู้สึกว่าเราเป็นคนที่แบบ have a lot of ideas เหมือนกัน แล้วก็ถ้าได้ input ในผลงานเลยก็คงสนุก น่าสนใจ okay. แต่ว่าขอตรงนี้ก่อนขอตรงนี้ไว้ก่อนผมใจเย็นๆนะก่อนจะถึงตอนนั้นเนี่ย ขอทำตรงนี้นะฮะซึ่งถามว่ามีไหมมีแน่แต่รอก่อน ขอไปสกายจัมป์สกายไดฟ์จะแบบไปทำอะไร extreme ให้เสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาทำตรงนี้ โอเคมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับทุกคนก็ทาง History นะครับเราได้แจ้งกับทางน้องเบคนะครับว่าให้เตรียมของที่รักชิ้นหนึ่งของสุรักชิ้นหนึ่งมานะครับแล้วก็ให้เล่าถึงเรื่องของชิ้นนี้หน่อยนะครับแล้วก็อยากจะให้ถูกบันทึกไว้ใน History นะครับจะเป็นอะไรเดี๋ยวทีมงานครับเชิญได้เลยครับค่ะก็เป็นหมวกกับเสื้อของแบรนด์ตัวเองที่หนูทำทำแบรนด์ของตัวเองด้วยเล่าให้ฟังหน่อยสิป้ายยาใช่ก็แบรนด์ชื่อว่าซีลอแล้วก็รู้สึกว่าถ้าแฟนคนหนึ่งที่จะได้อ่ะเบคอยากให้แบบให้เขาได้สิ่งนี้จากเบคไปเลยเพราะว่าเป็นแบรนด์ที่ตั้งใจทำแล้วก็ของน่ารักมากค่ะโอเคใส่ให้ดูด้วยนะทีมงานจะอินเสิร์ตให้นะครับผมเอาใหญ่ๆครับเอาตรงนี้ครับตรงนี้ฮะตรงนี้เลยนะครับ ใหญ่ๆมีโลโก้แบรนด์นะครับมีช่องทางของแบรนด์ด้วยนะครับตรงนี้นะฮะแกะได้เลยแกะโชว์เลยได้เลยก็เป็นหมวกนะอากาศเมืองไทยร้อนๆก็ใส่หมวกจะได้ไม่เจ็บป่วยโอเคนี่แน่นี่หมวกแล้วก็วางตรงบัตรพี่ถือให้เดี๋ยวพี่โปรโมทขอบคุณค่ะแล้วก็มีซีลอร์ตัวนี้เป็นเสื้อโอเค Love me every day โอ้น่ารักจริงๆอันนี้เป็น Valentine Collection ค่ะโอเคอันนี้ไซส์อะไรครับเหมือนพี่จะใส่ได้เลยจริงเหรอ อันนี้เป็น S ค่ะซึ่งจะใส่ไม่ได้โอเคแต่ว่าน่ารักโอเคฝากอีกสักรอบอันนี้คือแบรนด์ของน้องเบกกี้เองนะครับผมชื่อแบรนด์อะไรนะ Sealor ค่ะเล่าแรงบันดาลใจถึง Product นี้หน่อยโอ้โหนี่คำถามสดมากเลยอินสไปร์ของการที่ทำให้น้องเบกกี้มาทำแบรนด์นี้มันเริ่มจากอะไรจ๊ะจริงๆเบกกี้ชอบแฟชั่นนะชอบเสื้อผ้าชอบแต่งตัวแล้วก็พอได้มาทำแบรนด์ของตัวเองอ่ะยิ่งสนุกเข้าไปอีกเพราะว่าแบบบางทีก็เห็นแฟนๆใส่อะไรอย่างเงี้ยใส่หมวกใส่เสื้อใส่มีแบบกระติกน้ำอยู่ตรงนั้น มีกระติกน้ำแล้วก็แบบน่ารักอะเวลาเห็นเขาใส่ก็ยิ่งอยากทำอีกค่ะแล้วก็จริงๆจะพาซีลอให้เป็นฟีลแล้วก็แฟชั่นแบรนด์มากขึ้น everyday clothing เดี๋ยวก็มี new collection drop soon เหมือนกันค่ะโอเคขอให้ปังนะครับขอบคุณค่ะน้องเบกกี้เป็นคนที่ทำให้พี่รู้สึกว่าแบบคนหนึ่งนี่24 ชั่วโมงนี่มันทำอะไรได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยก็ต้องเยอะแหละน้องนอนแค่ 2-3 ชั่วโมงเองโอเคครับก่อนจากกันเดี๋ยวให้น้องเบกกี้ฝากเป็นผลงานนะครับจะเป็นเพลงนี้ผลงานการแสดงหรือว่าผลงานในอนาคตที่อยากให้แฟนๆเนี่ยได้ติดตามกันหน่อยก็ฝากเพลง Skin นะคะฟังได้ทุก streaming platform เลยนะคะแล้วก็ฟังMV ด้วยนะคะดูได้ทาง Becky Entertainment กับ Wild Entertainment นะคะ Skin by Rebecca Armstrong ส่วนผลงานการแสดงขอฝากเสน่หาวายโยนะคะตอนนี้ก็ออนแอร์ทุกวันเสาร์นะคะเวลา 20:30 ทางช่อง 7 HD นะคะแล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่ iQIYI.com ค่ะแล้วก็งานการแสดงอีกก็ฝากติดตามกันนะคะมีแน่นอนค่ะแล้วนอกจากนั้นนะครับก็มีเพลงประกอบงานแสดงของน้องอีกหลายเพลงที่สามารถไปติดตามหาฟังกันได้ก่อนจะบายกันพี่ขออีกอย่างหนึ่งได้ค่ะเมื่อกี้ที่เราบอกว่าเราชอบท่อนหนึ่งสักท่อนหนึ่งในเพลงเนี้ยอยากให้ร้องให้ฟังสักนิดนึงให้คนรู้สึกว่าแบบอุ้ยตายเลยต้องไปหาฟังต่อแบบเดี๋ยวนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยให้ลากันด้วยการร้องเพลงนี้แล้วกันครับงั้นเอาเป็นท่อนไหนดีอันนี้แล้วกันรู้สึกว่า catchy มากว่า I still got a little red heart right next to your name I deleted it once put it back the next day I ain't sleeping when I close my eyes I feel your fingers on my skin โอเควันนี้ขอบคุณน้องเบกกี้อาร์มสตรองขอบคุณครับขอบคุณครับเลิศปังๆ
ขอมีเวลานอนด้วยนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ Your fingers hurt my skin. Your fingers hurt my skin. ขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆท่านด้วยนะครับ ติดตามด้วยนะครับทุกๆช่องทางของ His Thailand เลยนะครับที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้กดติดตามแล้วกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับหรือว่ากดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ